วันนี้มาดูทรงผมเจ้าสาวแล้วก็เป็นทรงผมไปงานได้ด้วยนะคะอีกทรงหนึ่งด้านหลังจะมีลูกเล่นกล้าวง่ายๆค่ะด้วยการเปียค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ